หลายๆคนน่าจะเคยมีอาการปวดคอบ่อยๆใช่ไหมครับแรกๆก็ปวดแค่บริเวณคอบ่าหลังๆเริ่มปวดไปที่สะบักแล้วบางครั้งมีอาการปวดร้าวลงมาที่แขนถ้าหนักหน่อยมีอาการชาที่มือใครที่เป็นอาการแบบนี้อยู่คุณอาจจะเริ่มเป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังระดับต้นคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับชื่อยาวมากเลยวันนี้กายภาพง่ายๆกับบัณฑิตนะครับจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดคอร้าวลงแขนแบบนี้จากโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาทกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตสำหรับ EP นี้จะเป็น EP พิเศษหน่อยนะครับเราจะทำหลาย EP นะในแต่ละตอนเราจะซอยเป็นตอนสั้นๆเพื่อจะได้สะดวกในการย้อนกลับมาดูได้นะครับในคนที่มีอาการปวดคอร้าวลงแขนเนี่ยถ้าใครที่มีอาการพวกนี้อยู่สามารถมาตามดูเป็นตอนๆของพวกเราได้ก็จะทำให้เข้าใจได้ยิ่งขึ้นภาพก็จะคมชัดขึ้นแล้วก็จะฟังรู้เรื่องมากขึ้นนะครับสำหรับที่ผมเกริ่นไปเมื่อข้างต้นนะครับก็คืออาการปวดคอนะฮะปวดคอตอนแรกปวดแค่คอนะแต่พอสักพักหนึ่งปวดบ่าปวดสะบักแล้วสักพักหนึ่งก็ล้าวลงมาแขนแล้วมีอาการชาร่วมด้วยตอนแรกๆไปหาคุณหมอการไม่ได้เป็นเยอะมากก็แนะนำให้ทานยาให้ไปนวดบ้างให้ไปทำกายภาพบ้างอาการดีขึ้นเรากลับไปนั่งทำงานอยู่มันก็กลับมาปวดอีกแล้วสักพักมันก็เริ่มหนักขึ้นอาการพวกนี้เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมแต่พอผ่านไปนานๆมันเทิร์นกลายไปเป็นหมอนรองกระดูกต้นคอเสื่อมทับเส้นประสาทซะงั้นอาการพวกนี้เราสามารถจัดการกับมันได้แล้วก็รักษามันได้นะครับสำหรับอาการปวดคอร้าวลงแขนนะครับจริงๆแล้วมันเริ่มจากโครงสร้างต่างๆของคอเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับมาดูที่โครงกระดูกนะครับก็จะเห็นว่านี่คือกระดูกสันหลังระดับต้นคอของเราแล้วนี่ก็คือกระดูกสันหลังระดับทรวงอกเนาะซึ่งทรวงอกเนี่ยจะมีซี่โครงเห็นไหมครับทีนี้ให้จินตนาการนะหลังคอผมก็ได้เนี่ยคือผิวหนังใช่ไหมครับแล้วก็ผมนะถ้าเราเปิดผิวหนังออกไปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกล้ามเนื้ออันดับแรกที่มันจะสะเทือนเลยก็คือตัวกล้ามเนื้อเนี่ยแหละครับกล้ามเนื้อก็คือตัวกล้ามเนื้อที่มันคอยดึงศีรษะเราคอยพยุงศีรษะเราคอยพยุงตัวบ่าเราสองข้างคอยพยุงสะบักเราแล้วก็จับแขนเราให้มันอยู่ในท่าที่เหมาะสมพอมันอยู่ในท่าอย่างนั้นนานๆเข้าเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณสะบักมันจะมีทั้งชั้นบนกับชั้นล่างชั้นลึกๆกับชั้นบนเนี่ยมันจะทำงานต่างกันชั้นบนเนี่ยจะเคลื่อนไหวระดับกว้างหน่อยแต่ชั้นลึกเนี่ยจะคอยสเตบิไลซ์หรือเพิ่มความมั่นคงให้กระดูกสันหลังชั้นลึกครับซึ่งเวลาที่กล้ามเนื้อถูกเหยียดแบบนี้ไอ้กล้ามเนื้อชั้นบนนะครับเขาจะเกร็งและตึงมากส่วนไอ้กล้ามเนื้อชั้นล่างเนี่ยมันจะทำงานน้อยลงเพราะกล้ามเนื้อชั้นบนมันทำงานเยอะเกินไปพอมันเป็นแบบนี้เข้านานๆเข้าไอ้ก้อนที่ว่านี่ก็คือก้อนกล้ามเนื้อที่มันตึงมากๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงที่บริเวณกล้ามเนื้อมัดนั้นก็จะทำให้มีอาการปวดจากการขาดเลือดแล้วก็ทำให้มีอาการปวดร้าวลงไปที่บริเวณแขนหรือบริเวณสะบักหรือทางด้านไหนแล้วแต่กล้ามเนื้อมัดที่เรามีปัญหาเลยซึ่งกล้ามเนื้อนี่มีเยอะมากเป็นร้อยมัดเลยนะแต่ว่าบริเวณสะบักนี่ก็มีพอประมาณก็เยอะเหมือนกันนะครับทำให้เวลาที่เราเนี่ยอยู่ในท่าเดิมนานๆกล้ามเนื้อจะเกร็งและตึงครับซึ่งกล้ามเนื้อที่เกร็งด้านบนเนี่ยเขาจะเกร็งและตึงมากก็จะทำให้มีอาการปวดเรื้อรังได้ครับส่วนกล้ามเนื้อที่อยู่ชั้นในซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญเหมือนกันนะครับมันจะทำงานน้อยลงเพราะว่าไอ้กล้ามเนื้อส่วนบนเนี่ยเขาทำงานเยอะเกินไปมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อส่วนข้างในเนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะถูกอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานก็ทำให้มีอาการปวดได้เช่นเดียวกันครับต่อมาครับนอกจากกล้ามเนื้อเราเปิดกล้ามเนื้อออกไปเราจะเห็นว่ามันจะมีเอ็นสานอยู่ที่บริเวณข้อต่อต่างๆนะฮะเอ็นพวกนี้จะเป็นเอ็นที่อยู่ชั้นลึกติดกับกระดูกเลยเอ็นพวกนี้ก็จะถูกยืดอยู่เป็นท่าเดิมเพราะว่าไงฮะทุกคนจะอยู่ทำงานอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานใช่ไหมออฟฟิศนั่งก้มหน้าคอมกลับไปบ้านก็ไปนอนหมอนสูงนะเราก็ไปดูซีรีส์ทั้งคืนนะครับก็จะทำให้มีอาการยืดของตัวข้อต่อที่บริเวณต้นคอได้นะฮะพูดถึงเอ็นแล้วเนี่ยใกล้ๆกับเอ็นก็จะมีบริเวณข้อต่อด้วยข้อต่อเนี่ยถูกยืดเป็นเวลานานข้อข้างนึงก็อาจจะถูกกดเช่นเราเอียงคอข้างนึงคุยโทรศัพท์อีกข้างนึงเราก็ปล่อยให้มันถูกยืดอีกข้างนึงถูกกดแบบนี้ครับทำให้ความสมมาตรของกระดูกต้นคอเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งพวกเนี้ย
มันมาจากการที่เราอยู่ในท่าเดิมนานๆแล้วเราขาดการออกกำลังกายเพื่อทำให้มันบาลานซ์กันเท่านั้นเองนะครับต่อมาครับก็คือตัวนี่เลยครับตัวเด่นของเรานะที่เราจะพูดถึงก็คือหมอนรองกระดูกครับจะอยู่ใกล้กับเส้นประสาทตัวหมอนรองกระดูกเองเนี่ยเขาก็รับความรู้สึกได้นะตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดการฉีกขาดเกิดการบาดเจ็บเนี่ยก็จะทำให้มีการอักเสบที่บริเวณหมอนรองกระดูกได้ก็อาจจะทำให้เรามีอาการปวดร้าวมาที่บริเวณสะบักก็ได้ถ้าสมมุติว่าปวดที่บริเวณคอระดับ C3 C4 นะครับก็จะทำให้มีอาการปวดมาที่สะบักได้เหมือนกันดังนั้นใครที่มีอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเนี่ยมันก็จะเริ่มมีอาการปวดร้าวร่วมมาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยนะครับมันจะขึ้นกับอายุด้วยนะจริงๆทุกโครงสร้างที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยถ้าเผื่ออายุเราเยอะขึ้นเนี่ยความเสื่อมมันจะมาครับแต่ถ้าเราอายุสักประมาณสัก15ถึง20 30เนี่ยยังพอไหวโครงสร้างยังดีเวลามันบาดเจ็บมันก็กลับมาฟื้นตัวได้เร็วแต่พออายุเกิน30ขึ้นไปมันจะเริ่มมีความเสื่อมเกิดขึ้นครับตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยน้ำมันจะน้อยลงนะผิวมันก็จะบางลงความหนาความยืดหยุ่นมันก็จะน้อยลงมันจะแข็งมากขึ้นดังนั้นมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าการเสื่อมของหมอนรองกระดูกทำให้มีการฉีกขาดเกิดขึ้นนี่การฉีกขาดเนี่ยมันจะฉีกขาดแล้วมากดทับเส้นประสาทสีเหลืองๆเนี่ยถ้าจะเห็นนะเส้นประสาทสีเหลืองนี่มันยาวไปที่มือเลยนะครับซึ่งเส้นประสาทตัวเนี้ยมันทำหน้าที่อะไรนี่ก็คือโครงสร้างอีกที่ผมพูดถึงว่ามันเกือบจะเป็นโครงสร้างก่อนสุดท้ายก็คือโครงสร้างนี้แหละเส้นประสาทครับตัวเส้นประสาทเนี่ยถ้าเขาโดนกดทับนะจริงๆไม่ได้ว่าโดนกดทับจากหมอนรองกระดูกอย่างเดียวนะครับมันสามารถโดนกดทับได้จากหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่เราพูดถึงเมื่อข้างต้นก็ได้นะครับหรือตัวเอ็นที่เกิดขึ้นใกล้ๆกับข้อต่อก็ได้หรือตัวข้อต่อเองมันหนาตัวขึ้นนะครับหรือหมอนรองกระดูกที่มันแตกแล้วกดทับเส้นประสาทได้หมดเลยครับซึ่งพวกนี้นะฮะถ้าเผื่อมันหนาตัวขึ้นมาเนาะมันก็จะทำให้มีอาการปวดร้าวลงไปที่แขนถ้าเป็นมากๆเข้านะฮะมันก็จะทำให้มีอาการชาลงไปที่แขนรวมด้วยหนักหน่อยก็คือเริ่มมีอาการอ่อนแรงแล้วก็แขนรีบเลยนะฮะนี่คืออาการของตัวเส้นประสาทโดนกดทับอย่างชัดเจนครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเดี๋ยวทวนอีกทีและหลายคนอาจจะเริ่มงงนะโครงสร้างมันเยอะแยะไปหมดเลยมันมีโอกาสบาดเจ็บได้หมดเลยจริงครับโครงสร้างที่คอเนี่ยเยอะมากแต่เราต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่โครงสร้างไหนเราจะได้รักษาให้ถูกจุดเนาะไม่งั้นเราก็จะรักษาไปทั่วนะฮะเริ่มต้นผิวหนังใช่ไหมตัวผิวหนังถามว่าทำให้มีอาการปวดตึงได้ไหมมันน้อยนะครับแต่ว่ามันก็จะทำให้ลิมิตหรือจำกัดการเคลื่อนไหวได้เช่นกรณีที่มีน้ำร้อนลวกไฟไหม้หนังมันหดสั้นมันเกร็งมันตึงพวกนี้มันก็จะทำให้เราหมุนได้ยากขึ้นหรือมีแผลที่บริเวณผิวหนังพวกนี้ก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวยากนะครับอาจจะมีจำกัดการเคลื่อนไหวแล้วก็ปวดได้บ้างนะฮะต่อมาที่เจอบ่อยเลยก็คือตัวกล้ามเนื้อชั้นตื้นกล้ามเนื้อชั้นตื้นเวลาเราจับไปเนี่ยกล้ามเนื้อขึ้นเป็นลำๆเลยเนี่ยนี่คือกล้ามเนื้อมันก็มีปัญหาแล้วอีกอันก็กล้ามเนื้อชั้นลึกลงไปลึกหน่อยก็จะเป็นพวกเอ็นที่อยู่ติดกับกระดูกแล้วก็ข้อต่อไปจนถึงตัวหมอนรองกระดูกนะครับแล้วก็หมอนรองกระดูกจะยื่นไปใกล้เส้นประสาทซึ่งตัวโครงสร้างพวกนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยฮะมีอาการเริ่มต้นจากอาการปวดบ่าซึ่งตอนนั้นมันอาจจะมีอาการมาจากตัวกล้ามเนื้อเท่านั้นครับแต่พอสักพักมันเลื่อนลงมาที่บริเวณสะบักตัวนี้มันจะเริ่มลึกลงไปและอาจจะไปถึงตัวหมอนรองกระดูกและทำให้มีอาการปวดร้าวมาถึงสะบักนะพอเริ่มลึกเข้ามาหน่อยกดทับเริ่มปวดร้าวลงไปที่แขนไปสักพักหนึ่งเริ่มมีอาการชาแสดงว่าตัวหมอนรองกระดูกที่บริเวณต้นคอมันอาจจะเริ่มเสื่อมและกดไปทับเส้นประสาทครับถ้าทับนานๆเข้าจะเริ่มมีอาการชาเพราะว่าเส้นประสาทเนี่ยเวลาโดนกดทับนานๆเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ก็จะทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงที่เส้นประสาททำให้การรับความรู้สึกของเส้นประสาทลดลงครับเป็นยังไงบ้างครับเห็นถึงความสำคัญของโครงสร้างหรือยังนี่คือโครงสร้างที่สำคัญของกระดูกต้นคอครับจริงๆมันจะมีมากกว่านี้นะครับมันไม่ได้มีแค่ตัวที่ผมพูดมาเท่านั้นนะยังมีเรื่องของกระดูกอีกตัวกระดูกพรุนกระดูกบางเนี่ยก็อาจจะทำให้ความเสื่อมแล้วเกิดการกดทับจากตัวกระดูกเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันแต่อย่างที่บอกครับสำหรับ EP นี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องอาการปวดคอจากการกดทับเส้นประสาทที่บริเวณหมอนรองกระดูกต้นคอนะครับดังนั้นเราจะเน้นไปที่ตัวหมอนรองกระดูกต้นคอที่มันมีการเสื่อมแล้วก็ยื่นออกมากดทับเส้นประสาทครับทีนี้จะเห็นได้ว่ามันมีอาการปวดเริ่มต้นจากบ่าก่อนแล้วสักพักก็ลงไปที่แขนอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นกับอายุด้วยว่าอายุเราเนี่ยจะประมาณไหนซึ่งถ้าอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่มันจะมีอาการปวดร้าวลงแขนจะสูงขึ้นด้วยดังนั้นคนที่ทำงานสักอายุ30นะฮะ40จะยังไม่ค่อยมีอาการปวดร้าวลงแขนเท่าไหร่แต่ถ้าเริ่มไปสัก50 60ที่เป็นเพศชายจะเริ่มมีอาการปวดและร้าวลงแขนครับเพราะว่า
จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าผู้ชายเป็นเยอะกว่าผู้หญิงแล้วก็มีการกดทับค่อนข้างมากและจะทำให้มีอาการปวดร้าวลงแขนถ้าหนักขึ้นจะถึงขั้นมีอาการแขนรีบได้เลยนะครับรวมไปถึงถ้าหนักหน่อยนะจะทำให้การเดินการทรงตัวเนี่ยมันไม่ดีครับแล้วก็กั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดถึงเนี่ยสาเหตุมันมาจากการใช้งานทั้งหมดเลยครับซึ่งการใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้งานแบบออฟฟิศหรือการใช้งานแบบนั่งทำงานอยู่เป็นเวลานานเช่นการนั่งขับรถเป็นเวลานานการนั่งทำงานที่บริเวณหน้าคอมพิวเตอร์หรือการที่เราทำงานในลักษณะก้มอยู่ตลอดเวลานะครับรวมไปถึงการที่เรานอนหมอนสูงเนี่ยก็จะทำให้เรามีอาการปวดคอร่วมไปด้วยครับเป็นยังไงกันบ้างครับที่เล่าไปพอเข้าใจไหมถ้าใครเข้าใจช่วยพิมพ์เข้าใจข้างล่างให้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้นะครับนี่เราเพิ่งพูดถึงเรื่องอาการของโรคแล้วก็สาเหตุของอาการที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวยังมีเรื่องของการตรวจประเมินร่างกายว่ามันเป็นปัญหามาจากตัวกล้ามเนื้อปัญหามาจากตัวหมอนรองกระดูกหรือวิธีการรักษาที่เราจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดเนี่ยเราจะใช้เทคนิคกันแบบไหนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมด้วยกันนะครับและที่สำคัญนะครับให้กดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์นั้นครับแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับโดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ LINE ใส่ LINE ID @banditclinic ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ